สวัสดีค่ะเราจะไปทะเลกัน วันนี้คุณแม่เดี๋ยวกับแสงเหนือมาในทริปปุ๊บปั๊บทัวร์นะคะแสงเหนืออยากไปทะเลใช่ไหมลูกเย้เดี๋ยวคอยดูนะว่าวันนี้แม่เดี๋ยวกับแสงเหนือจะไปทะเลที่ไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะเอาไปกันเลยเย้สวัสดีค่ะแสงเหนือตอนนี้แสงเหนืออยู่ที่ไหนลูกทะเลไหนนะครับทะเลแหลมสิงห์นะคะวันนี้แม่เดี๋ยวพาแสงเหนือมาเที่ยวที่ทะเลแหลมสิงห์ไปลุยกันอ๋อมีของเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้แม่มีของเซอร์ไพรส์ให้แสงเหนือเป็นชุดเล่นทรายเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าแสงเหนือเขาจะสนุกกับชุดเล่นทรายของเขาขนาดไหนไปกันค่ะแสงเหนือแกะให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างแสงเหนือเอาอะไรมาบ้างแกะให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างพ่อช่วยแสงเหนือแกะหน่อยมีอะไรบ้างเมื่อกี้คุณแม่ซื้อมาให้2ชุดมันจะมีเซตมันจะเป็นเซตกังหันหรือเปล่ามันจะเป็นกังหันใช่แล้วก็จะมีที่ขุดไหนโชว์หน่อยสิมีอะไรบ้างเอ่ยไหนโอ้ยพอแสงเหนือตื่นขึ้นมาแสงเหนือเซอร์ไพรส์ไหมที่คุณแม่ซื้อให้หรอนั่งแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนชุดนี้คือแบบว่าแสงเหนือถอดรองเท้าก่อนไหมลูกแสงเหนือถอดรองเท้าก่อนเร็วมันก็จะมีพลั่ว1 อันใช่ไหมคะมันมีอะไรบ้างพี่ดูนมันมีที่แบบว่าเป็นนี่เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่นี่ตอนนี้พ่อไปตักน้ำมาแล้วนะพ่อไปตักน้ำมาให้แสงเหนือเล่นแล้วนะเดี๋ยวแสงเหนือดูพ่อทำให้ดูแสงเหนือจะทำเองแสงเหนือรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไงแสงเหนือรู้หรือเปล่าโอ้โหเอาหมุนเฮ้ยกังหันหมุนเร็วโอ้ค่อยลูกกังหันหมุนเร็วเลยเนาะเฮ้ยเท่สุดๆเลยใส่น้ำอีกใส่น้ำอีกหมุนแสงเหนือชอบไหมแบบเอาทรายนี้มาใส่ตรงหอยคุณแม่ก็งงว่าแสงเหนือบอกทำหอยทำยังไงเอาคว่ำให้แม่ดูสิสวยหรือเปล่าสวยไหมว้าวไหนดูหน่อยสิของแสงเหนือสวยจังเนี่ยของพ่อก็สวยของพ่อเป็นรูปอะไรพ่อไปทำเป็นรูปกำแพงเมืองของแสงเหนือทำเป็นรูปหอยทำเป็นน้ำแสงเหนือทำเป็นน้ำหรอออกน้ำมาเหรอลูกโอ้ยเทเทเป็นยังไงหมุนเอาเทอีกหมุนเป็นไงแจ่มเลยมะแจ๋วเลยเนาะชุดเล่นทรายชุดเนี้ยเท่สุดๆเลยเอาเท่ไหมบุนโอ้เหมือนล้อรถยนต์เหรอลูกมันหมุนยังไงทำไมลูกคิดว่ามันเหมือนล้อรถยนต์นะครับล้อมันหมุนแบบนั้นเลยมันหมุนแบบว่ามันพ่อบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆหมุนเหมือนกังหันนะครับลูกดูสิแล้วแสงเหนือเอาแมคโครมาช่วยขุดทรายสิแสงเหนือบอกว่าแสงเหนือจะทำเป็นกำแพงหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ยโอ้ยทับอะไรเละตุ้มเป๊ะเลยนี่แสงเหนือดูสิพ่อเทน้ำใส่อีกแล้วหมุนแสงเหนือเรือมาอีกแล้วเรือมาใกล้แสงเหนืออีกแล้วโอ้ยดูสิเด็กๆโอ้โหไม่รู้ว่าพี่เขาซ้อมเพื่อแข่งหรือว่าพี่เขาแบบมาทำอะไรกันนะคะคุณแม่ก็ไม่แน่ใจแต่ก็จริงแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะตอนนี้แดดก็ยังแบบว่ายังแรงอยู่นะคะแต่แสงเหนือก็สู้ใช่เสียงเรือดังมากเลยพ่อบอกว่าแสบแก้วหูเลยแล้วแสงเหนือร้อนไหมคุณแม่ยืนบังร่มให้วันนี้เราไม่ได้เอาร่มมาแสงเหนือร้อนไหมให้พ่อยืนบังร่มให้แสงเหนือดีกว่าไหมนั่งเล่นเต็มที่เลยครับแสงเหนือนั่งหันหลังดีกว่าไหมคุณแม่ว่าหันหลังเร็วกับหลังหันทำยังไงกับหลังหันเร็วตอนนี้แสงเหนือหันหน้าให้แดดอยู่แสงเหนือกับหลังหันสิเดี๋ยวคุณแม่มายืนบังตรงนี้ให้ด้วยกับหลังหันเร็วลูกจะได้ไม่ร้อนมากเร็วเดี๋ยวหน้าโดนแดดมากเดี๋ยวหน้าเป็นกะนะไม่หล่อนะโอ้ยแสงเหนือวิ่งไปไหนเมื่อกี้เนี้ยระวังด้วยลูกไหน
แล้วแดดก็ร้อนแล้วเสนอก็เล่นสู้แดดนะทีเนี้ยเอ้ยร้อนมากๆเลยอ่ะคุณแม่ว่าเดี๋ยวเราไปหาที่บังแดดกันก่อนไหมเดี๋ยวพ่อนั่งบังแดดให้ลูกอุ้ยเสนอดูสิพ่อทำเป็นอะไรนะน่ะพ่อทำเป็นหลุมมีปลาไหมมีอะไรลึกหรือเปล่าพ่อเอากระป๋องมาทำเป็นบ่อน้ำจะได้ไม่ต้องตักน้ำหลายรอบนี่มีปลาด้วยมีปลาลอยตุ๊บป่องมีปลาดาวด้วยเนี่ยมีปลาดาวแสงเหนือคุณแม่เห็นเหมือนมันมีกุ้งด้วยกุ้งอยู่ไหนอะครับกุ้งอยู่ไหนลูกกุ้งอยู่ไหนครับหยิบไปเลยเอากุ้งไปลอยตุ๊บป่องด้วยสิตักอีกรอบนึงอะไรอันนี้เป็นรูปอะไรทำให้แม่ดูหน่อยสิสวยหรือเปล่าสวยไหมเฮ้ยสวยเลยไหนสวยจริงเปล่าคีบหลุดเลยเกือบสวยทำอีกรอบนึงทำให้คุณแม่ดูหน่อยอีกรอบนึงเอาแบบสวยๆเลยนะเอาแบบคีบไม่หลุดด้วยเอาแบบคีบไม่หลุดให้สวยๆเลยต่อนี่ตบให้มันแน่นๆหน่อยไหนคุณแม่ดูซิชมผลงานหน่อยสิครับครั้งนี้สวยหรือเปล่าเฮ้ยครั้งนี้สวยจริงๆดูตอนนี้ไม่ต้องมาตักน้ำนะคะไม่ต้องเป็นคนตักน้ำเอาเกิดอะไรขึ้นน้ำทรายถล่มทับแล้วมีทรายถล่มทับแสงเหนือเหรอไหนเทน้ำเอาน้ำมาเทล้างไมโครเนี่ยแสงเหนือจะไปเติมเองเหรอไปตักได้ลูกไปแต่ลองงั้นลองไปตักเดี๋ยวแม่ยืนดูเสนอลองทำนะพี่เขาวาดเป็นตัวหนังสือชื่อพี่เขาเสนอตักน้ำเอาพอที่เสนอถือไหวนะครับโอเคนี่ไงคุณแม่มาเป็นเพื่อนแล้วนี่มายืนอยู่ตรงนี้มาเร็วพอดีเสนอเขาแบบว่ายังว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเขาก็เหมือนจะกลัวน้ำนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นเรามาเล่นทะเลกันแล้วแบบเสนอเขาแบบเหมือนว่าสำลักน้ำนิดนึงนะคะตอนนี้ก็เลยแบบว่าต้องค่อยๆให้แสงเหนือแบบเข้าใกล้น้ำแสงเหนือครับเนี่ยพ่อถือถังสีเหลืองแสงเหนือถือถังอะไรนะแสงเหนือวาดรูปตัวเองเหรอ โอ้ยเก่งจังเลยวาดรูปแสงเหนือด้วยหนุนพ่อไปตักน้ำแล้วแสงเหนือถือถังไปเร็วแสงเหนือถือถังไปสาลายเนี่ยเหรอทำสาลายเหรอวาดรูปวาดรูปวงกลมด้วยอะไรนะถุงขยะแสงเหนือวาดรูปถุงขยะวาดรูปสาลายเก่งจริงๆGood boy แสงเหนือเอาถังไปด้วยสิมาเร็วไม่วิ่งอย่างเดียวครับแสงเหนือครับแสงเหนือมาเอาถังไปเร็วเรามาตักน้ำช่วยกันเร็วมาวาดรูปอะไรเนี่ยแสงเหนือมาวาดรูปอะไรเนี่ยน้ำลดไปแล้วระวังนะเดี๋ยวน้ำขึ้นมาอีกนะว้ายน้ำไปเลยมาแล้วแม่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะทุกคนคุณแม่ก็ต้องแบบว่าห่างๆเหมือนกันนะคะล้มตกหลุมเลยแสงเหนือเอาถังนี่แสงเหนือเอาถังไปสิเอาถังไปตักน้ำกับพ่อเร็วแล้วเหนือจะเอาแมคโครไปตักอะไร1 2น้ำทะเลมาแล้วแสงเหนือวางเบาๆสิเดี๋ยวแมคโครพังนะคุณเป็นคนขับแมคโครคุณจะต้องรักษาของด้วยอันนั้นทำอะไรกระโดดจัมปิ้งอะไร1 2 3นู่นพ่อไปตักน้ำให้อีกแล้วโอ้โหเสนอดูสิน้ำมันซึมเข้าไปในหลุมทรายที่เสนอเทหมดนู่นพ่อตักอีกแล้วแสงเหนือไปเร็วช่วยพ่อหน่อยเร็วพ่อถือคนเดียวพ่อหนักมากเลยนะแสงเหนือช่วยหน่อยได้ไหมแสงเหนือมีรถแมคโครแสงเหนือกินแรงกันนี่นะแสงเหนือไม่ยอมช่วยพ่อเลยเร็วมาช่วยถือน้ำเลยจะว่ายน้ำไหมให้พ่อพาว่ายน้ำไหมเอาเปล่าแสงเหนือจะเป็นแมคโครอย่างเดียวเลยเหรอแสงเหนือว่ายน้ำไหม
ให้พ่ออุ้ม แล้วให้เสงเหนือลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเอาไหมลูก เอาไหมกินน้ำทะเลไปแค่รอบ2 รอบนี้คือแบบว่า ไม่กล้าเล่นน้ำทะเลแล้วเสงเหนือเนี่ยโอ้โหนู่นไงพ่อเทอ่ะพ่อทำทรายถล่มลงมาแล้วเนี่ยเสงเหนือเข้าไปนอนในหลุมยักษ์นั้นไหมเดี๋ยวคุณแม่จะกลบแล้วให้เสงเหนือแอบเอาเปล่าอ้าวเอาตักใหม่ลองสิได้ไหมครับไหนเดี๋ยวความเมฆ ได้ไหม หายนี่พระอาทิตย์คงลงไป ถ้าพระอาทิตย์แบบอันนี้ใช่ไหมคะก็จะแบบว่าไม่ร้อนมากแสงเหนือโอ้โหแมคโครคันนี้โอ้ยป่วนระวังนะลูกลงไปล้างแมคโครแล้วขึ้นมานะขึ้นซัดแล้วนะกรีดการ์ดพอเวลาเจอน้ำแล้วกรีดการ์ดอันนี้คืออะไรลูก อันนี้คืออะไรครับกังหันไปตักน้ำมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ยดูนะคะแสงเหนือแบบว่าสนุกกับกังหันอันนี้มากเลยเล่นหลายรอบมากเลยแล้วก็ยังแบบว่าไม่ยอมหยุดแสงเหนือไปตักน้ำมาอีกเหรอแสงเหนือชอบไหมกังหันอันเนี้ยเติมให้ อ๋อพ่อเติมให้ครับอ๋อพ่อใจดี เวลาใครทำอะไรให้ต้องใจดีใช่ไหมและแสงเหนือขอบคุณพ่อหรือยังล่ะพ่อใจดีอ่ะขอบคุณพ่อค่ะ ก้าเก่งมากลูกกูดบอยเสนอก็เก่งเหมือนกันเวลาใครทำอะไรให้เสนอต้องขอบคุณนะลูกอ้าวไปไหนแล้วโอ้ดูสิอ้าวเพื่อนๆตามดูนะว่าเสนอเขาจะกล้าลงทะเลไหมเอาละตอนนี้หลังจากที่ตอนเล็กๆกินน้ำทะเลไปหลายอึกแล้วก็แบบไม่กล้าที่จะแบบว่าเดินลงน้ำตอนนี้วันนี้กล้าแล้วนะเก่งมากตักน้ำได้แล้ว1 กระป๋องเท่อ้าวหลุดแล้วเท่ไปตักมาอีกลูกเดี๋ยวไปตักมาอีกเร็วโอ้ยอะไรขี้โกงพ่อไปตักมาแล้ว แล้วมาขอครึ่งทางเลยเหรอโอ้โหเอาใหม่ไปตักมาอีกเร็วเร็วเอาเลยนะทีนี้เสนอจะเอากระป๋องใหญ่เลยนะเอากระป๋องใหญ่เลยนะอ้าว1 2โอ้โหเสนอตักกระป๋องใหญ่เลยโอ้ยเสนอแรงเยอะมากเอาถืออ้าวไหวไหมลูกหนักไหมครับโอ้เสนอแข็งแรงมากเลยหนูวันนี้เสนอกินข้าวเยอะเหรอโอ้โหหลุมแสงเหนือเต็มน้ำเต็มเลยเจอหอยอะไรเอาให้คุณแม่ดูหน่อยไหนเยอะไหมไหนคุณแม่ขอดูหน่อยเฮ้ยมีแต่หินเนี่ยคุณแม่ไม่เห็นหอยเลยอันไหนหอยมาขอดูหน่อยแบมือแล้วเนี่ยอันไหนโอ้อันเนี้ยเหรอลูกเศษเปลือกหอยระวังมันบาดมือนะครับปะเราไปตักอีกไหมเมื่อกี้บาดมือจากเหนือไปทีนึงเลยเหรอเอาแล้วนะไม่มีใครเดินตามไปด้วยแล้วนะโอ้ไปลูก เกิดเหตุแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราจะอพยพกันแล้วนะคะเนื่องจากว่ามีใครไม่รู้นะคะสูบบุหรี่แล้วมันก็กลิ่นค่อนข้างแรงด้วยเดี๋ยวเราต้องไปหาที่เล่นทรายที่ใหม่ก่อนตอนนี้ก็ช่วยกันถืออุปกรณ์คนละไม้คนละมือนะคะแล้วก็เดินกันไปหาที่อะไรนะครับเดินตามไปเลยลูกไม่เหยียบของพี่เขาใช่ไหมโอเคพี่เขาวาดสวยเราไม่เหยียบของพี่เขานะแสงเหนืออันนี้ของแสงเหนือหล่นหรือเปล่าหล่นถอยมาเก็บก่อนแสงเหนือถือของตัวเองเก็บก่อนคุณแม่ก็ถือของเต็มมือเหมือนกันเก็บของตัวเองนะระวังหล่นเก่งมากเดี๋ยวเราไปหาที่เล่นที่ใหม่กันนะเร็วเดินลูกเดินโอ้ยคุณแม่แบบว่าของแบบว่าเต็มไม้เต็มมือมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้พ่อกับเสงเหนือเขาก็เดินนำหน้าแม่อีกเช่นเคยแม่ก็จะเป็นแบบว่ากำลังจะต้องก้มเก็บของก่อนโอ้ยดูสิคะของเต็มมือคุณแม่จริงๆนะเนี่ยมาดู2 หนุ่มนั้นก็ถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวคุณแม่ตั้งใจเดินก่อนนะคะ
เคโอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ที่เล่นที่ใหม่แล้วห่างจากที่เราเล่นเมื่อกี้สักประมาณ50 เมตรตรงนี้ก็คือแบบว่าก็เป็นบรรยากาศยามเย็นโพรเพนะคะก็ยังแบบว่าแสงเหนือก็ยังไม่เหนื่อยถามเขาอีกรอบนึงดีกว่าแสงเหนือเหนื่อยยังเลยครับ ทำไมไม่ได้กินบุหรี่อ่ะ ไม่ได้กินบุหรี่แล้วลูก เพราะว่าเราขยับเรามาไกลแล้วลูก เมื่อกี้เราได้กินบุหรี่ใช่ไหมแล้วเราก็เลยต้องย้ายที่เล่นทรายเนาะปลาดาวเหรอไหนคุณแม่ดูผลงานสิไหนปลาดาวของแสงเหนือคุณแม่ขอดูหน่อยโอ้ยสวยมากเลยเป็นดาวสวยมากเลย แล้วก็แสงเหนือทำกำแพงเหรอตรงเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวทำ ทำไม่ได้ เหนือทำลายแต่อีกแล้วเหรอทำปลาดาวสวยๆให้คุณแม่ดูก่อนสิอย่าเพิ่งรีบทำลายสิครับลูกเดี๋ยวคุณแม่จะได้ดูว่าแสงเหนือทำอะไรสวยบ้างแสงเหนือบอกคุณแม่ว่าตรงนี้มันเหมือนอะไรนะตรงนี้เหมือนอะไรเหมือนน้ำอะไร เมื่อน้ำขู่ เหมือนน้ำโค้กทำไมการหล่นจากเก้าอี้โอ้โหแล้วก็ต้องม้วนตัวด้วย จะฝังบล็อกเข้าไป ฝั่งบล็อกตรงไหนก็ให้พ่อหา โอเคงั้นเรามาเล่นจีวงอ่ะ คุณแม่คิดออกแล้วงั้นเรามาเล่นเกมหาบล็อกกันดีกว่าไหมว่าแสงเหนือฝังบล็อกไว้ตรงไหนแล้วให้พ่อหาเอาเปล่าพ่อจะฝังใครจะเป็นคนฝังก่อนแล้วใครจะเป็นคนหาคุณแม่หา คุณแม่หาคุณแม่ก็เห็นสิเพราะว่าคุณแม่ถ่ายอยู่พ่อบอกว่าพ่อฝังปลาดาวแล้วนะแสงเหนือจะหาปลาดาวพ่อแล้วให้พ่อมาหากุ้งแสงเหนือโอเคไหมไม่เอาไม่เอาอีกจะหาเจอเลยก็หาเจอมุกสิรอโอ้โหมาขี้โม้อีกว่าจะหาเจอหมดไม่จริงหรอกเอาเลยนะใครจะหาใครจะเป็นคนหาใครจะเป็นคนฝังไหนปลาดาวโอ้โหเจอแล้วโอ้เขาหาเจอจริงๆด้วยหาบัวรดน้ำหากุ้ง lobster กุ้ง lobster เสนออยู่ตรงไหนใครจะเป็นคนหาโอ้โหฝังเองลืมเองนะคะทุกคน เอาเลยนะตอนนี้เสนอเป็นคนฝังกุ้ง lobster เองแต่หาไม่เจอเองเจอแล้วต่อไปบัวรดน้ำโอ้เป็นรอยเลยเกิดอุบัติเหตุเหรอเป็นรอยเลยเจ็บไหมลูกนิ้วเหี่ยวสิเนี่ยรอยนิ้วเหี่ยวพ่อบอกไม่ใช่รอยที่โดนไอ้นี่ไม่ใช่รอยโดนพรั่วรอยมือเหี่ยวหาบัวรดน้ำเริ่มโอ้โหเล็งพิกัดตรงเลยนะเมื่อกี้แอบมองหรือเปล่าว่าพ่อซ่อนไว้ตรงไหนอันนี้ใครทำคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเลยนะพ่อฝังจุดเดียวแสงเหนือก็หาเจอสิแบบเนี้ยไม่เอาเอาใหม่แสงเหนือไปนับแล้วให้พ่อซ่อนดีกว่าแล้วให้พ่อขีดวงกลมไว้แล้วแสงเหนือกลับมาหาโอเคไหมแสงเหนือไปเดินกับคุณแม่ทูทีแสงเหนือนับ1 2 3ถึง20นะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยนับแล้วเรากลับไปหาของที่พ่อหากันนะ10 11 12เธอถึงไหนแล้ว13 14 15 16 17 18 19แล้วก็อะไร20โอเคกลับไปหาเลยจะเจอไหมเอาเลยนะพ่อเป็นคนซ่อนนะแสงเหนือนับถึง20แล้วเหนือจะกลับไปหาว้าวแสงเหนือคิดโกงหรือเปล่าเหนือแอบเล็งเห็นหรือเปล่าหาเจอไหมเจอนิดนึงเอาแล้วน้ำมากดลอยแสงเหนือวิ่งมาก่อนเหนือเลยหาเจอเลยเหนือหาเจอกี่อันล่ะ1 อันเลยเพิ่งเจอ1 อันเร็วขุดเร็วลูกเอาขุดเร็วเจออีกไหมเจออีกแล้วเหรออุ้ยอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่าแสงเหนือคิดว่าอยู่ตรงนี้จริงเปล่าโอ้โห เจอจริงๆด้วยเอาช่วยให้พ่อช่วยไหมหรือเสนอจะไม่ให้ช่วยไม่ให้ใครช่วยโอเคเสนอช่วยเสนอทำเองเอาตักเลยอยู่ในนั้นจริงหรือเปล่ามีของกี่ชิ้นมีของกี่ชิ้นไหนคุณแม่ดูอุ้ยเจออีกแล้วมานับดูซิว่ามีของทั้งหมดกี่ชิ้นที่พ่อซ่อนโอ้โหมีปลาดาวโอ้โหมีกำแพงเมืองมีอะไรอีก
บัวอยู่ไหนบัวมีหรือเปล่านู่นบัวรดน้ำอยู่ข้างหลังลูกแล้วครับ อยู่ข้างหลังลูก หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ยังเหรอ ทันเลยอ่ะ มีอะไรบ้างเมื่อกี้เนี้ยคุณแม่ลืมนับ เราต้องนับก่อนสิว่าเราเอาอะไรไปซ่อนมีทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วเราค่อยหาเอาใหม่ไหมหาของใหม่ไหม ตัวพ่อไปเดินเล่นกับแม่ชิคก็ฝัน ให้พ่อไปเดินเล่นกับแม่แล้วเหนือจะเป็นคนฝังแม่ยังไงเนี่ยให้พ่อไปเดินเล่นคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนถ่ายโอเคไหมเลยเสนอรีบฝังเลยพ่อไม่เห็นหรอกเร็วพ่อไม่เห็นหรอกพ่อไปนับนะพ่อไปนับนะเดี๋ยวเสนอเขาจะฝังนะเร็วเสนอเร็วพ่อไม่เห็นพ่อแอบอยู่เร็วพ่อหันหลังเร็วเสนอให้พ่อนับถึงเท่าไหร่ให้พ่อนับถึงเท่าไหร่เลยอะไรนะพั่วอ้าวก็เมื่อกี้ลูกฝังแล้วไม่เปล่าแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงอะฝังอะไร ทุกคนตอนนี้นะคะมีเด็กฝังของอุปกรณ์ของตัวเองแล้วก็ลืมว่าตัวเองฝังอะไรบ้างนะคะอ้าวร้องหาพั่วใหญ่แล้วค่ะอ้าวแล้วพั่วไปไหนล่ะไม่ได้ฝังเหรออ้าวแล้วพั่วสีบลูนี่ไอ้สีพ่อนี่ไม่ใช่เหรอสีม่วงเนี่ยใช้ได้ไหมไม่ใช่อันนี้วันนี้เราไม่ได้เอาของอุปกรณ์ที่จากบ้านมาเพราะว่าเราแบบว่าอยู่ดีๆเราก็ชวนกันมาทะเลเลยคุณแม่ก็เตรียมอุปกรณ์ให้ไม่ทันคุณแม่ก็เลยเรียกว่าทริปปุ๊บปั๊บแล้วก็แวะซื้อของเซอร์ไพรส์ตอนที่เสียงเหนือหลับไงแล้วก็มาถึงทะเลแล้วเราก็ลุยกันเลยเล่นเลยเอาเลยนะพ่อไปไหนแล้วอ่ะพ่อปิดตาอยู่นะพ่อมองไม่เห็นหรอกว่าเสียงเหนือซ่อนอะไรอยู่ อยู่ข้างหลังนั่นเอง พ่อแอบอยู่ข้างหลัง ซ่อนเสร็จยังลูก ยังเสร็จแล้วเลยลูก เสียงเหนือซ่อนเสร็จยังครับบอกคุณแม่ก่อนเสร็จแล้วเรียกพ่อมาให้พ่อหายังให้แล้วพ่อครับ ใครทำเนี่ย พ่อทำลูก พ่อทำครับสวย ไม่สวย อ้าวไม่ ไม่สวยอีกให้พ่อหาของได้ยัง ให้แล้วเสียงเหนือมีคำใบ้ไหมเสียงเหนือมีคำใบ้ไหมว่าของอยู่ตรงไหนของอยู่ตรงไหน ก็จะพูดสิ่งเดียวใช้ อ๋อเสียงเหนือจะให้พ่อใช้พลั่ว เนื้อก็หาด้วย โอ้มาหาช่วย เอาเลยนะพ่อจะหาด้วยนะ คนโอ้อะไรอ่ะคนที่เป็นคนฝังแล้วก็ต้องหาช่วยด้วยตกลงเราต้องแอบไม่ให้พ่อรู้สิ เจอก่อนด้วยนะ อะไรอ่ะหาเองเจอเองเอาและเจอพั่วแล้วเจอบัวรดน้ำแล้วเจออะไรอีกครับอีกไหม เฮ้ยจำไม่ได้อีกว่าซ่อนอะไรไว้อีกต่างหากคน พั่วหายไปอันหนึ่งสี่ทั้งนั้นน่ะ อ้าวเหรออันไหนอะคะ อ๋อเจอปลาดาว เจอปลาดาวพวกสีเขียวหรือเปล่าสีเขียวมีก็มีพวกกี่อันน่ะคุณแม่ก็จำไม่ได้นะพี่ดูฟังวิดี ฝังลึกแล้วก็ลืมว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยหาด้วยโอ้โหครบยังลูก หาเจอก่อนด้วยนะ หาเจอก่อนด้วย ชาดีหรือเปล่า อะไรลูก อะไรนะครับด้วยตาเนื้อ อ๋อช่วยเหรอเสนอช่วยเสนอเป็นคนฝังแล้วให้พ่อเป็นคนหาถ้าเสนอช่วยพ่อก็หาเจอแหละมันมีรอยถูกป่ะ มันมี2 ถุงมันมีถุงอะไรบ้างครับนี่ไงครับพ่อเก็บถุงมาใส่อยู่ตรงนี้ไงลูกหมดแล้วมั้ง ครบไหมเอาเลือกไป เปลือกหอยได้เปล่าหมดแล้วอุปกรณ์เราเมื่อกี้คุณแม่บอกให้เสนอนับใช่ไหมว่าเราซ่อนกี่ชิ้นเสนอนับไว้หรือเปล่าพอเราไม่ได้นับเราก็จะลืมใช่ไหมครับว่าเรามีกี่ชิ้นไปเดินเล่นกับแม่ไปเดี๋ยวพ่อฝังเอาไหมไม่พ่อไปเล่นเกมกับแม่ ให้พ่อเล่นไปเดินเล่นกับแม่แล้วเสนอจะฝังเหรอโอ้โหฝังทุกอย่างเลยทีเนี้ยจะจำได้ไหมว่าฝังอะไรไว้บ้างเจอยังตอนนี้ลูกหาอะไรอยู่ครับปลาดาว อ้าวปลาดาวหายไปไหนเราฝังลึกเกินไปแล้วปลาดาวหายนั่นไงพ่อเอาขึ้นมาได้แล้วเย้ครบยังครับเรามี2 ถุงมาก มันมี2 ถุงมันไม่มีอีกแล้วลูกเพราะว่าถุงนึงมันจะเป็นกังหันน้ำอีกถุงนึงมันจะเป็นรถแมคโครนี่ไงคุณพ่อเอาถุงมาใส่ด้วยกันแล้วเสนอพอหรือยังวันนี้เราจะกลับบ้านหรือยังมืดแล้วนะ
เราจะกลับบ้านยังครับ ทำอุปกรณ์ หรอโอเคคุณแม่ให้เล่นอีก10 นาทีเนาะ ทำไมไม่ออกอ่ะ เมื่อกี้ลูกใส่ทรายเข้าไปแน่นหรือเปล่าแน่นเหรอครับลองเคาะอีกรอบนึงสิ1 2อึ๊บ1 2ฟึบเคาะใหม่ทรายมันดูดหรือเปล่าเอาใหม่1 2เสนอลองทำแรงๆสิทีเนี้ยได้ไหมยังไม่ได้ครับให้พ่อช่วยดีกว่ามันไม่ได้เพราะว่าทรายมันอาจจะแบบเสนอผสมน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือผสมน้ำน้อยเกินไปแล้วเสนอตอกแน่นมันก็เลยไม่พอดีลูกมันก็เลยออกยากไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ลูกลองเคาะแรงๆให้ทรายออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเสนอทำใหม่ทำแรงแล้วยังไม่ได้ใช่ไหมมาเดี๋ยวคุณแม่ช่วยครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันไหนนะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยมาขอคุณแม่สิมาคุณแม่จะลองช่วยเสนอนะเสนอทำไม่แรงนี่ไงคุณแม่ทำให้แล้วได้ไหมทำได้แล้วเมื่อกี้เสนอเคาะไม่แรงแม่จะกินอะไรไอจิมอะไรครับ ทีนี้จะเป็นพ่อค้าขายไอศกรีมเหรอแม่กินอะไรแม่กินอะไรเอาช็อกโกแลตชิพครับอันนี้คือถังไอศกรีมชิปครับกินน้ำเปล่าแทน มะพร้าว เอาเลยนะมีเด็กไม่ยอมกลับบ้านตอนนี้มืดแล้วก็ยังไม่ยอมกลับบ้านเอาแล้วล้างตัวก่อนแสงเหนือล้างตัวล้างขาก่อนเร็วลูกตอนนี้มันมืดแล้วนะมัน6 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านเราแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาเที่ยวอีกนะโอเคไหมเดี๋ยวจะเก็บพัตเตอร์ออกเหรอลูกหายเจ็บหรือยังเมื่อเช้านี้ล้มค่ะแสงเหนือแบบว่าไปวิ่งเล่นกับคุณแม่แล้วก็ล้มแล้วก็ติดพัตเตอร์เอาพัตเตอร์มาให้คุณแม่นะเราเอาไปทิ้งขยะโอเคเก่งมากอันนั้นลอยน้ำไปแล้วเหรอมีอีกอันนึงลอยน้ำไปแล้วเหรอโอ้โหมันก็กลายเป็นขยะลงทะเลสิครับเดี๋ยวครั้งหน้าแสงเหนือบอกให้คุณแม่แกะออกก่อนนะถ้าเขาลอยไปในทะเลเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นขยะเดี๋ยวมีปลากินพัตเตอร์แสงเหนืออันนี้ทำอะไรแล้วแสงเหนือทำอะไรนั่นน่ะอุ้ยปะกลับบ้านยังลูกเก็บของปะแสงเหนือพอหรือยังพอแล้วเนาะป่ะบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วกลับบ้านเดี๋ยวมืดเลยบ๊ายบายทุกคนเร็วบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวแสงเหนือกลับบ้านกับคุณแม่คุณพ่อก่อนนะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวแสงเหนือไปเที่ยวไหนเดี๋ยวแสงเหนือถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกนะบอกแสงเหนือวันนี้เรามาเที่ยวชายหาดแหลมสิงห์เป็นไงบ้างลูกสนุกไหมสนุกมากค่ะเดี๋ยววันนี้ เราเที่ยวกันตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะเดี๋ยวแสงเหนือแล้วก็พ่อทุนต้องกลับบ้านกันก่อนยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แสงเหนือแล้วก็แม่เดี๋ยวทำคลิปสนุกมาฝากเพื่อนๆอีกหน่อยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ